สวัสดีครับวายขับ Society ครับวันนี้เราจะพาไปดูว่ามีซีรีส์วายมาใหม่นะครับที่จะออนแอร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเรื่องไหนบ้างไปตามดูกันครับเริ่มด้วยซีรีส์ Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่ออนแอร์ทุกวันพุธและก็พฤหัสนะครับเวลา 18 นาฬิกาเริ่ม 8 กุมภาพันธ์นี้ครับบน Disney Plus Hotstarเรื่องราวของ Moonlight Chicken นะครับที่เป็นร้านข้าวมันไก่ชื่อดังที่คนกลางคืนมักจะมาจบวันของพวกเขาที่นี่โดยมีจิมครับพ่อครัวหนุ่มใหญ่ใจดีที่ใครๆมักเรียกติดปากว่าลุงจิมเป็นเจ้าของร้านครับและก็มีหลีหมิงซึ่งเป็นหลานแท้ๆของลุงจิมนะครับเป็นลูกมือนอกจากนั้นก็ยังมีไก่ป่าครับลูกชายร้านขายไก่สดที่แวะเวียนมาช่วยบ่อยๆคือหนึ่งที่ลุงจิมนะครับได้เจอกับเวิร์นนะครับนักตกแต่งดิสเพลย์ลูกค้าที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้งเมื่อความสัมพันธ์กำลังดำเนินไปอย่างดีก็มีอุปสรรคมาทำให้สั่นคลอนครับทั้งอลันครับพนักงานธนาคารหนุ่มคนรักของเวิร์นความสัมพันธ์ในครอบครัวของลุงจิมรวมถึงความรักที่ถูกขวางกั้นของหลี่หมิงและฮาร์ดเด็กชายหูหนวกที่รับฟังเสียงหัวใจตัวเองเป็นครั้งแรกครับแล้วบทสรุปของเรื่องราวความรักความอบอุ่นที่มาพร้อมรอยยิ้มและน้ำตาของร้านข้าวมันไก่สุดกลมกล่อมใจนี้จะลงเอยอย่างไรมาร่วมติดตามไปพร้อมกันกับ Moonlight Chicken ครับพระจันทร์มันไก่เริ่ม 8 กุมภาพันธ์นี้นำแสดงโดยเอิร์ธพิรพัฒน์มิกสาภาพข้าวตังธนวัฒน์เฟิร์สกนพันธ์เจมินายนรวิทย์เฟิร์สณัฐวัฒน์ผมหายเมาแล้วแล้วผมก็ยังไม่อยากกลับเลยคุณอย่ามาเสียเวลากับผมเลยมึงได้กับมันแล้วใช่ปะทิ้งกูแล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะในขณะที่เราเห็นคนที่กำลังมีความสุขข้างในเขาอาจจะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้เหมือนกันเขาเคยบอกว่าความรักก็เหมือนกับบ้านแต่ถ้าเกิดเจอที่ใช่แล้วอ่ะคงจะอยู่บ้านที่ใช่ไปตลอดชีวิตนั่นแหละเฮ้ยลูกหนึ่งซีรีส์ Cafe in Love เสิร์ฟรักมาทักใจออนแอร์ทุกวันเสาร์นะครับเวลา 20:30 นาทีเริ่ม 11 กุมภาพันธ์นี้ทางแอปพลิเคชัน Streetpad ครับเรื่องราวของร้านกาแฟของกวีครับกำลังจะปิดตัวลงเพราะกวีทำกาแฟไม่เป็นเลยครับเขาจึงต้องหาทางทำให้ร้านอยู่รอดโดยให้กวินครับพี่ชายของเขาแนะนำให้เขาไปขอความช่วยเหลือจากภูผาที่เปิดร้านกาแฟเล็กๆแต่กลับมีคนแน่นร้านกวีเลยตัดสินใจไปหาภูผาที่ร้านเขาเห็นภูผากอดกับผู้ชายครับดังนั้นเพื่อสวีทของกวีจึงเสนอแผนการให้กวีอ่อยภูผาเพื่อให้เขาตกหลุมรักแล้วขอให้เขามาช่วยเรื่องร้านกาแฟกวีจึงตัดสินใจทำตามแผนแต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดความชุลมุนวุ่นวายจึงเกิดขึ้นติดตามเรื่องราวความรักโรแมนติกและคอมเมดี้ของร้านกาแฟแห่งนี้ได้ใน Cafe in Love เสิร์ฟรักมาทักใจครับนำแสดงโดยณเพียรเพิ่มสมบัตินิติการสายุเขตธนวัฒน์สานิชวรรณจิตติพลทัศน์วิชัยซีรีส์ Boy Band The Series เบื้องหน้าบอยแบนด์เบื้องหลังบอยเฟรนด์ครับออนแอร์ทุกคืนวันพฤหัสนะครับเวลา 23 นาฬิกาเริ่ม 16 กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง GMM25 เรื่องราวเส้นทางที่ต้องเลือกระหว่างความฝันที่อยู่เบื้องหน้ากับความรักที่อยู่เบื้องหลังครับซึ่งกว่าจะมาเป็นบอยแบนด์ที่ประสบความสำเร็จนะครับพวกเขาต้องผ่านอะไรกันมาบ้างนี่คือเรื่องราวของจุดเริ่มต้นของความฝันกว่าจะเป็นบอยแบนด์อันดับหนึ่งอาจจะต้องยอมแลกกับบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญทั้งความรักความสัมพันธ์และความเป็นส่วนตัวเพื่อให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ให้ได้ครับท็อปและจูจูนะครับผู้เข้าแข่งขัน2คนที่ต้องการชิงตำแหน่ง1ใน6ให้ได้ทั้งคู่ถูกสถานการณ์บีบบังคับให้กลายเป็นคู่แข่งกันทั้งที่2ต่างก็มีใจให้กันแต่ความรักของสมาชิกในวงเป็นเรื่องต้องห้ามพวกเขาต้องพยายามปิดบังความรู้สึกที่มีต่อกันในขณะที่แฟนคลับเริ่มจับคู่จิ้นท็อปจูจูครับเพราะเห็นเคมีความน่ารักเวลา2คนนี้อยู่ด้วยกันท็อปกับจูจูจึงต้องเก็บความรู้สึกจริงๆเป็นความลับแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องทำเป็นความรักให้สมจริงด้วยทั้งสับสนทั้งหวาดหวั่นแต่ทั้งคู่ก็ต้องทำให้ได้เพื่อให้วงบรรลุเป้าหมายเป็นบอยแบนด์อันดับหนึ่งของโลกพวกเขาพร้อมทีมแผ่ทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังให้ได้ติดตามกันทุกคืนวันพฤหัสเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง GMM25 เริ่ม 16 กุมภาพันธ์นี้ครับซีรีส์อย่าเล่นกับอนนท์ Best Friend Series ออนแอร์ทุกวันเสาร์นะครับเวลา 22:40 นาทีทางช่องวัน 31 เริ่มตอนแรก 18 กุมภาพันธ์นี้ครับ
และรับชมย้อนหลังทาง YouTube มันดี Channel เวลา 23:45 นาทีครับเรื่องราวของชายหนุ่ม2คนนะครับที่เป็นเพื่อนกันแต่ดันมีความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit ครับเมื่อคิงและเอื้อนะครับเป็นเพื่อนสนิทของเจดที่มีนิสัยแตกต่างกันสุดขั้วคนหนึ่งคือผู้ชายที่ดูกระล่อนเจ้าชู้ไปวันๆไม่เคยคิดจะผูกพันกับใครกับอีกคนที่มีแต่ความจริงจังในชีวิตและมีภาพลักษณ์ที่ดูเย็นชาแต่ใครจะรู้ว่ามีเรื่องราวซุกซ่อนอยู่ภายในใจของพวกเขามากเกินกว่าจะคาดคะเนได้ครับจากสิ่งที่พวกเขาแสดงออกมาให้เห็นทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอึดอัดต่อกันและความผิดพลาดในค่ำคืนหนึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลครับความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองจะเปลี่ยนจากคู่กัดมาเป็นคู่รักได้หรือเปล่าต้องคอยติดตามและรอลุ้นกันต่อไปอย่าเล่นกับอานนท์ครับ Best Friend The Series นำแสดงโดยเนสศิรภพเจมส์สุภาพมงคล ไม่โอเคที่มีแต่กูใช่ปะ มึงลืมเรื่องนี้ไปเถอะมึงเป็นอะไรของมึงมึงไม่เคยจริงจังกับใคร กูสัญญาอะไรที่มึงไม่ชอบกูจะไม่ทำ ซีรีส์ Chain of Heart ตวนธรณีออกอากาศทุกวันเสาร์นะครับเวลา 22:40 นาทีเริ่มตอนแรก 18 กุมภาพันธ์นี้ครับทางช่อง 3 HD ซีรีส์วายแนวดราม่าแอคชั่นครับ Chain of Heart ตวนธรณีเป็นเรื่องราวของคู่รักดินและเคนครับเมื่อเจ้าหน้าที่ป่าไม้หนุ่มธรณีต้องมีส่วนเข้าไปพัวพันกับแก๊งลักลอบขนไม้เถื่อนจนเป็นเหตุให้ทั้งเขาและเคนชายหนุ่มคนรักที่คบหากันมามากกว่า 7 ปีต้องถูกไล่ล่าครับพวกเขาทั้งคู่ถูกต้อนจนมุมจนต้องตกหน้าผาสูงชันเคนฟื้นขึ้นมาหลายเดือนครับหลังจากนั้นโดยไม่มีเงาคนรักอยู่ข้างๆอีกแล้วครับเวลาผ่านไปหลายๆปีครับอย่างเริ่มผิดปกติเมื่ออยู่ๆคนที่หน้าคล้ายกับคนรักเก่ากลับมาวนเวียนอยู่รอบตัวเขาเคนเริ่มสงสัยว่าดินอาจจะยังไม่ตายหรือดินอาจจะเป็นใครสักคนในพวกเขาเหล่านั้นบทสรุปของความรักที่ไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบความทรงจำที่ยังตรวนจองจำพวกเขาเอาไว้จะเป็นเช่นไรติดตามได้ใน Chain of Heart ตรวนธรณีครับนำแสดงโดยบูมระวีวิทย์ไฮสุรุตสะทรคัทธนวัฒน์ซีรีส์ตินเต็มใจออนแอร์ทุกวันจันทร์นะครับเวลา 22:45 นาทีเริ่มตอนแรก 27 กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง 3 HD ครับและรับชมย้อนหลังทางไอฉีอีครับเรื่องราวของตินกับเหล่าพี่ข้างๆบ้านนะครับแก๊งหมูกรอบแห่งเขตเทศบาลตินอาศัยอยู่กับพี่ภาคนะครับลูกชายป้าภาวินีเจ้าของร้านเบเกอรี่ในซอยครับแอบชอบพี่ภาคมาตั้งแต่เด็กๆเป้าหมายเดียวของชีวิตคือการได้แต่งงานกับพี่ภาคครับแต่อุปสรรคคือมักจะโดนพี่ภาคด่าพร้อมประโยคติดปากว่าเดี๋ยวกูถีบเลยภารกิจมัดใจพี่ภาคก็เริ่มต้นแล้วไม่จบง่ายๆตินเลยทุ่มเททั้งกายทั้งใจเพื่อใฝ่ฝันเป็นจริงให้ได้ระหว่างนั้นเหล่าพี่น้องข้างๆบ้านก็มีเรื่องให้วุ่นวายไม่เว้นแต่ละวันครับเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในตินเต็มใจครับนำแสดงโดยรันกันทิภพไทเกอร์เอกพลเขาต้องการพี่นะถ้าไม่มีพี่อ่ะเขาอยู่ไม่ได้หรอกและในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็มีอีกหนึ่งภาพยนตร์ Moment of Love รักแค่ไหนให้แค่นั้นครับซึ่งกำหนดฉายวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับและวันที่ 16 กับ 19 กุมภาพันธ์มี 2 รอบต่อวันนะครับณโรงภาพยนตร์ซีคอนซินิเพ็กครับมึงก็แค่อย่าปล่อยมือกูอ่ะไม่เห็นมันจะยากตรงไหนเลยแต่มันเป็นไปไม่ได้ แบบนี้ที่เขาเรียกว่าความสุขใช่ไหมครับต้องทำที่เราเคยได้ทำไว้ภายในหัวใจความรักที่มีไม่เคยจางไปคำว่ารักที่มีไม่ยังเหลือเวลาอีกที่คำจะหมดเวลาอย่างนั้นแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับว่าในคลิปต่อไป Y กับ Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่ม Y คนไหนหรือซีรีส์ Y เรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ